จุดอ๋อแม่นางเลยไปเงานอนหันอีกเด็กอีกเอาข่อยก็ไปนั่งอย่างนั้นลูกโอ้ยอีหน่อยที่ไผ่มึงโหกโหกเออเออดูเป็นไรล่ะอวดลูกหลานแม่นั่งรู้จักมาหาพ่อหาแม่ไปเวลาเออสีคู่กิ่งเลยนาวเออมันมุกนี่มันไปขายเอาไข่รุดแต่บางทีกูเห็นกินเช่ามึง